สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ท่าเรือบาลีไฮเราจะไปตกหมึกกันไปตอนนี้ก็มีผู้โดยสารนะครับที่จะไปร่วมกันนะครับหลายคนเลยทีเดียวเราไปติดตามกันนะครับแล้วครับอันนี้คือโอ้มาถึงเรือที่จะตกหมึกนะครับค่อยก้าวครับไม่ต้องโดดโอเคอันไหนของหนักมากครับมีไหมของผลแค่นี้นะใช่ไหมครับครับเชิญนั่งก่อนนะครับพักหายเหนื่อยก่อนไม่ใช่เอากับข้าวเดียวกินเลยเหรอทานก็ได้ค่ะหายเหนื่อยแล้วเราไปเรื่อยๆก่อนเนาะได้ครับเดี๋ยวพี่ชายเขาจะพากต่างๆให้ฟังนะครับจะนั่งให้หายเหนื่อยแป๊บนึงกันน้ำดื่มห้องน้ำอยู่ด้านนี้นะครับด้านขวามือน้ำดื่มน้ำแข็งอยู่ด้านนี้แก้วอยู่ด้านนี้มีหมดครับเราไปตกปลากันครับปลาหมึกครับเขาเรียกทะเลอะไรนะทะเลพัทยาเนาะทะเลพัทยาครับไปกันนี่มาเพื่อซาซิมิอย่างเดียวตอนนี้นะครับเราถึงเรือตกหมึกแล้วนะครับจะเดินทางไปตกหมึกต่อที่ไหนไม่รู้อ่ะแต่ก็น่าจะขี่ไปไกลครับพัทยาซิตี้อ่ะไปพัทยาซิตี้อันนั้นเป็นเรืออะไรอันนั้นไม่แน่ใจนะว่าเรืออะไรบ้านหรือเปล่าอันนี้เป็นคันเบ็ดที่ร้านให้เรายืมใช้นะครับก็ถ้าเกิดมันตกน้ำนะคันเบ็ดก็เสีย500แต่ถ้าเกิดว่าตกแค่เหยื่อก็แค่50 บาทถ้าเกิดโดนดึงเหยื่อไปก็50 บาทครับแต่ถ้าทำหักก็น่าจะต้องจ่าย500เหมือนกันขึ้นไปดูข้างบนกันอีกว้าวถอดรองเท้าดูมันมึงโยกเอกข้างบนยังไงบ้างข้างบนไปยอดเลยได้ครับมันไม่มีอะไรครับเพราะไม่ได้จัดอะไรไว้ข้างบนแก้วรู้สึกว่าพื้นมาดังกวบแก้มนะครับผมก็
มาดังจ๊อบแก๊บเลยก็เลยตกใจกลัว เรือมันอย่างนี้แหละครับมันไม่เหมือนบ้านเลย งานเป็นพื้นไฟเบอร์มันก็เลยมีเสียงนิดนึง ถ้าปูนไม่ได้อย่างว่านะครับ ครับยอดเลยโอ้พระอาทิตย์กำลังตกสวยเลยแม่ยืนเยอะระวังหมดแล้วเขากำลังล่องเรือครับล่องเรือไปตกปลาหมึก เอ้า อยู่ข้างหน้ามันจะได้ไม่เมา มันเห็นข้างหน้า น้ำมันจะสาด ตอนนี้เรือเข้าหมายแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะเข้าแล้วเขาก็เลยจะเบาเรือนะครับ เพื่อจอดเข้าหรือยังอะน่าจะเข้าแล้วมั้งเลือกคันพวกคันเบ็ดส่งมาเลยคันหนึ่งคันไหนก็ได้นี่แหละตกหมดทุกคนเกสมาเร็วโอเคน้ำลึกกี่เมตรครับ วันนี้อยู่ประมาณสัก4 เมตรครับผม 4 เมตรเอาไปอีกคันหนึ่ง แม่ ลูกค้าก็ปล่อยดันด้านรอบไปข้างหน้านะครับ ดันไปข้างหน้าครับผม จะตกเหรอ แน่นอนอยู่กลางก็เลย ลูกค้าดูสายเอ็นนะครับ ถ้าถึงดินสายเอ็นจะหยุดทันทีเลยครับผมนี่แสดงว่าถึงแล้วก็ปิดด้านนอกแล้วตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุนมาประมาณ2 รอบครับ ให้ปลาแค่อยู่ข้างนี้นะครับให้อยู่ข้างนี้ อันนี้ลุง แล้วก็ส่ง เขา นะครับ ก็ ส่งขึ้น แล้วก็ปล่อยไป เทรนนิ่งในการตกหมึกนะครับผม นับในใจครับ นับวิครับ5 วิครับ1 2 3 4 5แล้วก็ส่งครับ เพื่อให้หมึกมาเกาะตัวเราครับ ถ้าเราส่งเร็วๆถ้าเราส่งเร็วๆเนี่ยหมึกมันจะเกาะตัวเราไม่ได้ครับทำไมต้องนับถึง5 วิเพราะว่าให้หมึกมีเวลามาเกาะตัวเรา แล้วก็ส่งอย่างนี้ครับ ลงไปถึงดินปุ๊บแล้วก็นับ1 2 3 4 5 เล็กไป แล้ว ค ก็ รับ ส่งครับ บนนี้ได้ โอเคครับผม เดี๋ยวเอาของไปตั้ง ครับ หย่อนได้เลยครับ ถ้ามันดึงก็ใช่เลยก็ก่อขึ้นมา ครับผม เดี๋ยว ตอนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ขึ้นแล้วก็ปล่อยมันลง เอาโอ้ได้ยังเนี่ย ตกนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้เสียงอะไร นะ เสียงอะไรครับ เสียงเครื่อง เข้าสนามไป ก็มาเล่นในการตกหมึกกันนะครับ ตอนนี้ฟ้ากำลังสวยเลยอ๋อสิ่งที่ลุงเมธาปรารถนาครับ นั่นคืออะไร มาซาบิครับ ฮะ ครับ นี่เหรอ ใช่ครับ อ๋อ นี่คือซาซิมิหมึกครับผมสดๆจากทะเลเมธามาเพื่อสิ่งนี้โดยตรงเลย ใช่ไหม ใช่ครับ ชอบมากจะได้มาตามหาในทะเลเพื่อความส ส่ง ด กระทะด้วยมาเราจะรอชิ โอ ม เค ก่อนกัน ลุย ใช่ลองถ่ายรูปก่อนไหม ลุยตามกินได้ไหม ทำอะไรอ่ะจะกินได้ ได้กินทุกอย่างอันนี้ไม่ใช่ถ่ายรูปไม่มีถ่าย ได้ยังเกตเอาลงปะโถได้ยังนกได้ยัง จ้า ได้ยัง
ผมหลุดไป ยังไม่ได้ครับ โอ้ยหลุดไปตัวหนึ่งป๋าหลุดไปตัวหนึ่งแล้วน่าเสียดาย โคตรอร่อยเลยครับปลาหมึก ทำยังไงวิธีการ ก็หย่อนไป ตกหมึก หย่อนไปลงดินนะครับให้ถึงดิน แล้วก็ดึงขึ้นมานิดเดียวพอให้มัน อันนี้มันยังไม่ถึงอ่ะ ถึงแล้วครับ แต่ว่าอันนี้ดึงขึ้นมาครับ แล้วก็พอถึงดินปุ๊บแล้วก็หมุน หมุนนิดนึง แล้วก็ กระตุกขึ้นก็ได้ รอ5 วิแล้วกระตุกครั้งหนึ่งแต่ละครั้ง พอมันดึงปุ๊บก็ดึงขึ้นเลยค เอา รับ โชว์สเต็ป สเต็ปเอาเจ๊ก นี่ครับ ดึงให้มันติดกับหมึกครับ แล้วหมึกมันจะ เจอ ขึ้นมาครั้งละนับในใจเลยครับลุงเขาบอกให้นับ ไม่ต้อง ใใจ นับให้มันเหยื่อตกดินก็ตวัดขึ้นได้เลย ก็5 วิ โอเคทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่เราก็มาอยู่หมายที่3แล้วนะครับ ตอนนี้เรามาลุ้นกันนะครับ จากตัวแรกแล้วตัว2ตัว3จะตามมาหรือเป ได้ ล่า เลยเหรอครับลุง ครับลุยเลยขณะนี้เวลาเท่าไหร่แล้วครับ เวลา 1:10ครับ โอเคเหลืออีก4 ชั่วโมงครับลุ้นกันครับรอค่อนข้างจะเบาลงหน่อยหนึ่งเอาได้แล้วครับพี่น้องครับผมเมทาได้แล้วครับ มันคืออะไร หมึกกล้วยครับหมึกกล้วยโอ้ มันชนหมึกเนี่ยพ่อ เอาก็ใช่อ่ะนี่โอ้ดีใจด้วยครับดีใจด้วยโอ้แจ๋ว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 ไป เราไปเก็บให้เดี๋ยวได้แล้วหน่อยเดี๋ยวได้กินน้ำเพิ่มเปล่าแล้ว มึงเข้าแล้วขยันตกอ้าวมาแล้วครับเกตได้แล้ว1 ตัวโอ้โหสุดยอดเลยเป็นไงบ้างมันดึงปี๊ดเลยใช่ไหมสุดยอดโอ้ย1 ตัวครับ1 ตัวกินดิบๆเลยโอ้ว้าวสุดยอดไปเอาไป เดี๋ยวป้าถ่ายเดี่ยวให้ลูกก็เอาหนูมาจับให้มันไปใกล้หน้าตัวเอง เอาใกล้ เร่งครับเร่งเอาหลุดว้ายหลุดแล้วหลุดครับหลุด มันหลุดค่ะ เอาไหม เห็นยังมันจะพ่นหมึก มาแล้วครับโอ้โห บางเงา ยอดเลย จับเลย ยอดเลย เห็นยังได้ปลาไหม เฮ้ยได้แล้ว เกดเอาเข้ามา ปลาเข้าแล้วครับ เกดเอาเข้ามา เข้า โอ้ เข้าแล้ว เย้ว้าวน้ำใส ได้แล้วเกตนำไปแล้ว2มาเอาไปทางนู้นไปทางนู้น เดี๋ยวให้ก่อน ไปทางนู้นเดินไปทางนู้น ถ่ายก่อนเกด ไปทางนู้นไปถ่ายทางนู้นสุดยอดเลยครับเป็นฝูงเลยคืออะไรครับ ปลาหมึกครับผมปลาหมึก มือเข้าใช่ไหมครับตอนนี้ก็เตรียมสวิงช้อนแล้วครับ มันไม่กินโยแล้วหวังผลเต็มที่เลยมาแล้วนุกได้แล้วของจริงเลยเนี่ยจิ้มเด็กว้ายยายพ่นน้ำอีกครับพ่นน้ำไปเลยคนได้สุดยอดเลยปลดล็อกไปแล้วโอ้ยยอดเนี่ยเอาเกณฑ์เข้าแล้วโอ้โหตัวที่3เกือบหลุดครับเนี่ยโอ้โหสดๆร้อนๆดิ้นแกล้วอยู่ครับ จะได้น้อย ไปเร็ว ครับเก็บก่อนหน้าหมึกไข่ตัวนี้ สุดยอดเลย หน้าหมึกไข่โอ้ ดำๆกันนั่นนะ แต่เนี่ยฮะนี่กวางไข่มันครับจะมองเห็นชัดเลยครับจะได้ย่างเนาะ ไม่เป็นไรครับเอาเท่าที่ได้นี่ อีกตัวไปไหนล่ะโอ้ถ่ายรูปอยู่เนาะ เฮ้ยอะไร มันไม่ค่อยมีเนื้อหรอกมันตัวเล็ก
ร็วพ่อดึงออก เจ๋งมากเลย ดึงออกก่อนเลย เจ๋งมากเลยครับ สดๆเลยนี่ปลาเข้าครับปลาเข้า เร็วได้ไหม โอ้โหมือกระดองขึ้นลอยขึ้นเลยเอาไงจึ๊บโอ้โหจึ๊บเอ้ยเกี่ยวกันแล้วโอ้ยไปแล้วครับมือกระดองขึ้น เอาตัวไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันว่ายเข้ามามือกระดองมันไม่อร่อยหรอกไม่ต้องเอามัน ลงเหมือนเดิม โอเคตกไปโอ้ยมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่โอ้ยลอยแล้ว ใครจะถ่ายรูปบ้างไม่เป็นไรค่ะ หลังจากที่ตกหมึกได้ประมาณ20ตัวนะครับ ก็มาทำกับข้าวกันกินนะครับคุณเวลากินใหญ่เลยครับว้าวโอ้ยมันดิ้นในปากครับมันดิ้นในปากว้าวเกาะมือโอ้ยมือสั่นเลยเด็บเลยว้ายระวังมันไปพันในไส้นะครับ เดี๋ยวละเอียดหมดครับ เดี๋ยวก่อนเลย พี่ชาวเรือก็ทำกับข้าวมาให้เรากินนะครับอร่อยมากเลยมีทั้งปลาอินทรีมีข้าวผัดนะครับในเรือลำนี้ทำอาหารอร่อยมากเลยครับมีปลาหมึกลวกครับเมนูเด็ดครับ ปลาหมึกสดกินอย่างนี้ สดครับ เป็นยังไง อร่อยมากเป็นไงบ้างครับ อร่อยครับ ชอบไหมแบบนี้สุดยอดมาอีกไหมแบบนี้แนะนำเรือให้หน่อย ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอา ต้องถามคนนั้นครับ ตอนนี้เขาเอาเรือไปแล้วครับดมยายามาดมยาดมยาดมยอดแล้วครับผู้นำยังไงบ้างครับอ๋อยังไงบ้างอ๋อยังไงบ้างเราก็ตกหมึกกับกินข้าวเสร็จไปที่เรียบร้อยเลยนะครับ ทุกอย่างก็อร่อยมากแล้วก็ได้ปลาหมึกหลายตัวมากครับ แล้วเราก็จะขึ้นสปีดโบ๊ทเพื่อกลับนะครับ นี่ไงมาแล้วทำอะไรครับโอเคปิดคลิปครับปิดคลิป ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ครับ ครับคุณพระเจ้าจะดูครับ ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับ